มดรังนี้มี6นางพญาครับปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็น1รังเนี่ยมีแค่1นางพญาแต่รังนี้เนี่ยมีมาให้6เลยครับผมได้รังนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผ่านมาแล้ว1ปีเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังครับผมเคยทำซีรีส์นางพญาลงเป็นคลิปสั้นไปแล้วนะครับสามารถย้อนไปหาดูกันได้ครับมาเดี๋ยวผมรีแคปให้ฟังเร็วๆนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเหมือนจะมีนางพญา1ตัวนะครับไม่สามารถเข้ากับนางพญาทั้ง5ได้ถูกขับไล่ออกมาอยู่นอกรังและมีมดงานจำนวนหนึ่งเนี่ยคอยอารักขาอยู่ใกล้ๆแค่เพียง 2-3 ตัวเท่านั้นครับรออยู่หลายวันครับไม่เข้าไปในรังสักทีเหมือนถ้าเข้าไปนะครับก็จะโดนตัวอื่นไล่ออกมาแต่ที่น่าแปลกนะครับก็คือตัวอื่นเนี่ยสามารถเข้ากันได้อย่างดีพวกเขาเนี่ยจะคอยโก่งตูดฉีดเฟโรโมนใส่กันอยู่เป็นประจำก็เลยยังจำกันได้แล้วก็สามารถเข้ากันได้อย่างดีผมสันนิษฐานนะครับว่าตัวที่ถูกขับไล่ออกมาเนี่ยอาจจะผิดกลิ่นหรือว่าเป็นตัวที่อ่อนแอก็เลยกำลังจะถูกกำจัดครับคือถ้าปล่อยไว้ข้างนอกเนี่ยอาจจะไม่รอดแน่ๆผมเลยคิดว่ามีโอกาสที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาสร้างอาณาจักรใหม่ได้อีกครั้งก็เลยเริ่มเลี้ยงใหม่แยกหลอดพัฒนาการดูดีเป็นไปได้สวยแต่อยู่มาวันหนึ่งเปิดมาน้องก็ไม่รอดซะแล้วครับทำมาผมเซ็งไปหลายวันเลยครับแต่ก็ยังมีอีกทั้ง5ตัวที่เราจะต้องดูแลนะครับผมดีใจมากครับเพราะว่าทั้ง5ตัวเนี่ยสามารถเข้ากันได้ดีมากจะมีบางช่วงนะครับที่เขาเนี่ยจะกกกันอยู่3ตัวและอีก2ตัวเนี่ยก็จะแยกกันอยู่อีกฝั่งเหมือนแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝ่ายกันยังไงก็ไม่รู้บางครั้งก็ทำผมใจวิวไปนิดๆผมก็ได้แต่หวังว่าจะไม่มีใครถูกไล่ออกมาแบบนี้เหมือนนางพญาตัวแรกนั่นเองครับนี่แหละครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ1ปีที่แล้วแล้วรังนี้ก็อยู่รอดผ่านมา1ปีมดงานเกิดฟูกระจายเต็มรังและนางพญาทุกตัวยังรักกันดีครับมีคนถามผมมาเยอะครับว่าผมถ่ายคลิปยังไงถึงเห็นมดชัดขนาดนี้วันนี้ผมจะย้ายรังพร้อมกับถ่ายเบื้องหลังไปให้ดูกันเลยครับเหมือนเราได้ถ่ายคลิปไปพร้อมกันผมจะค่อยๆอธิบายอุปกรณ์ด้วยนิดหนึ่งพวกเราจะได้อินไปพร้อมกันครับแล้วก็นั่งดูมดฟินๆกันต่อตอนนี้มดรังนี้เรียกว่าแน่นประชากรเกือบจะล้นรังเลยครับพอมีจำนวนนางพญาที่มากกว่า1กลายเป็นว่าเขามีเครื่องผลิตไข่ที่เยอะขึ้นนั่นเองครับก็เลยสามารถผลิตไข่ได้เยอะแต่สารอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยก็ต้องเยอะตามเช่นกันและรังนี้เนี่ยกินจุมากครับคือตอนนี้แน่นจนนางพญาเริ่มจะไม่ค่อยออกไข่แล้วครับคือมดเนี่ยก็จะมีระบบที่ฉลาดนะครับพอประชากรเริ่มเยอะขึ้นและเขาคิดดูแล้วว่าพื้นที่เนี่ยจะไม่เพียงพอเขาจะลดการผลิตมดงานลงแต่พอย้ายรังใหม่ที่กว้างกว่าเดิมก็จะกลับมาออกไข่เหมือนเดิมนั่นเองครับผมชอบรังนี้ตรงที่นางพญาเขาเนี่ยมีสีส้มเด่นอยู่ที่ตรงส่วนหัวแล้วก็ส่วนอกนั่นเองครับคือมี2สีในตัวเดียวส่วนใหญ่มดในระบบนิเวศเนี่ยจะทำหน้าที่ในการย่อยสลายครับผมให้อาหารเขาเป็นสดิ้งเนี่ยสามารถทะลวงกินเหลือแต่เปลือกได้เลยครับเห็นอย่างนี้ก็โหดนะเว้ยแต่เราใจดีนะใจดีจริงเปล่าใช่แล้ววันนี้เราจะมาย้ายเขาเข้ารังปูนครับเป็นขนาดใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมและมีที่ให้ความชื้นอยู่ตรงกลางอันใหญ่มากนี่เป็นสภาพของเอาท์เวิลด์ปัจจุบันงานกระจายอยู่ทั่วข้างนอกแล้วก็เละมากครับเพราะข้างในเนี่ยไม่มีที่แล้วแต่ละตัวเนี่ยก็เหมือนจะเดินหาอาหารอยู่ข้างนอกและมีบางครั้งที่นางพญาตกใจเนี่ยมีตัวหนึ่งจะชอบวิ่งออกมาข้างนอกมาแอบอยู่ตรงซอกฐานแบบนี้ครับผมถ่ายโหมดซีนีวอล์กเป็นโหมดที่มีในกล้อง Sony ZV-E10 Mark II ครับโหมดนี้จะทำให้คลิปเนี่ยดูเหมือนซีนีมาเหมือนหนังโดยไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยผมจะโชว์ผลงานให้ดูในท้ายคลิปอีกทีถ่ายไปพร้อมกันครับแต่ตอนนี้ต้องทำความสะอาดก่อนทั้งเศษขยะเศษอาหารที่กินเหลือเทียบครับจริงๆนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าลืมทำความสะอาดรังบ่อยๆนะครับผมจะใช้เครื่องดูดฝุ่นต่อกับท่อครับแล้วก็ดูดเข้าไปเลยพอต่อกับท่อแล้วเนี่ยจะทำให้เราคอนโทรลได้ง่ายจะได้ซิกแซกหลบมดไม่ดูดมดเข้าไปด้วยใช้ความใจเย็นแล้วก็แม่นยำหน่อยครับมดเดินเยอะๆเนี่ยต้องถอนออกเลยอีกอย่างนึงที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับผมเนี่ยอยากทำคลิปท่องเที่ยวธรรมชาติให้ภาพมันดูสวยๆพาดูมดพาดูแมลงเลยแอบเอาฟุตเทจมาให้ดูครับผมไปภูเรือจังหวัดเลยมาประมาณต้นปีครับถ้าตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะอัพลงให้ทุกคนดูกันครับสมัยก่อนตอนทำช่องแรกๆเนี่ยผมก็ใช้โทรศัพท์ถ้าใครติดตามตั้งแต่แรกๆตอนทำคลิปสั้นเนี่ยก็จะเห็นพัฒนาการของภาพได้ชัดเจนเลยครับช่วงนี้พอเปลี่ยนมาใช้กล้องแล้วเนี่ยภาพชัดขึ้นมากและตอนผมนั่งตัดต่อทำคลิปให้เพื่อนๆดูมันก็รู้สึกฟินครับเพราะว่าภาพมันสวยเราก็อยากให้เพื่อนๆชมภาพชัดๆสวยๆไปด้วยกันครับไฟล์สีของกล้องเนี่ยจะดีกว่ามือถือมากๆครับถ้าในกล้อง Sony เนี่ยจะเรียกว่า S-Log ครับสามารถถ่ายได้ด้วยกล้อง Sony ZV-E10 Mark II เลยผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบเรื่องราวใหม่ๆของเราในครั้งนี้นะครับเป็นแนวใหม่ที่ผมอยากทำมานานแล้วเรามาเริ่มย้ายรังกันเลยครับผมจะตัดหลอดให้พอดีแล้วก็เสียบเข้ากับเอาท์เวิลด์ผมไปแอบเจาะรูเอาท์เวิลด์เพิ่มมาด้วยครับผมจะส่องไฟเร่งให้เขาย้ายเร็วขึ้นถ้าไม่ส่องในรังเก่าอยู่มานานจะย้ายช้ามากครับพอไฟส่องสว่างก็รู้ว่าตรงนี้ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยก็ยกขบวนขนกันมาอยู่ข้างนอกหมดเลยครับให้นึกภาพตอนคนเวียนเทียนเดินรอบวัดเป็นแบบนั้นเลยครับเดินกันออกมาเยอะแบบนั้นเลยครับก็ตั้งกล้องถ่ายยาวๆเลยครับตอนนั้นจนกระทั่งมดงานทุกตัวนะครับออกมาอยู่ข้างนอกกันหมดและนางพญาทั้ง5เนี่ยก็มารวมกันอยู่ที่เดียวครับเป็นจุดรวมพลที่เขาคิดว่าปลอดภัยที่สุดก็คือฐานก้อนนี้นั่นเองไปอยู่ไหนดีวันไหนแน่มีตั้ง5ตัวมีสิ่งหนึ่งในรังนี้ที่ผมอยากรู้นะครับและยังพยายามหาคำตอบอยู่ก็คือนางพญาทั้ง5ตัวเนี่ยเขามีการจัดลำดับขั้นกันไหมว่าตัวไหนคือลำดับ1สำคัญที่สุดสำคัญน้อยสุดผมพยายามสังเกตอยู่ครับพอเดินสวนกันก็จำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแต่ยังพอจับจุดพฤติกรรมได้ครับว่าจะมี3ตัวที่สนิทกันเป็นพิเศษกว่าจะเริ่มย้ายรังจริงจังในนานมากครับเดินตรวจสำรวจกันอยู่นานมากครับเหมือนเขายังไม่แน่ใจว่าเนี่ยแหละคือรังใหม่แล้วก็ทิ้งเพื่อนๆแล้วก็นางพญาทั้ง5อยู่ข้างๆกองถ่ายผมตั้งกล้องรอถ่ายอยู่นานมากครับก็ไม่เริ่มย้ายกันสักทีเป็นอีกรังนึงที่ผมคิดว่าชักช้ามากๆเลยแต่จากที่ดูเนี่ยถ้าย้ายมารังนี้ได้เนี่ยผมว่าอยู่กันได้อีกยาวๆเลยเผลอๆปีหน้าเนี่ยอาจจะได้ย้ายอีกครั้งก็ได้ครับเวลาผ่านไปประมาณ6ชั่วโมงครับมดรังนี้ก็ยังไม่ยอมย้ายสภาพตอนนี้เนี่ยขดกันอยู่ข้างถาดแล้วก็เกาะข้างฝาโชว์ตัวอ้วนๆกันแบบนี้เลยครับเหมือนจะอิ่มจนไม่อยากขยับไปไหนกันเลยครับผมเอากิ่งไม้มาต่อกันเป็นสะพานให้จะได้เดินขึ้นกันง่ายๆเพื่อจะอยากเข้าไปอยู่ในรังใหม่กันมากขึ้นเป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับมดเนี่ยดูสนใจเข้ารังหน่อยมากขึ้นแต่
แต่ก็ยังอยู่นิ่งๆไม่ค่อยไปไหนเหมือนเดิมผมถ่ายไทม์แลปมาให้ดูจุดนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีบางส่วนอยู่นิ่งๆแล้วก็มีมดงานเข้าไปสำรวจรังใหม่แล้วก็วิ่งออกมาแต่ก็ยังเป็นส่วนน้อยนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะขดกันอยู่บริเวณฐานที่เดิมทุกคนเชื่อไหมครับว่าในฐานเนี่ยมีนางพญาถึง5ตัวเลยนะมดงานเนี่ยเอาตัวล้อมทับกันไว้ให้มืดที่สุดครับพอออกจากรังเก่าหมดผมก็ถอดแล้วก็อุดรูเอาไว้ครับตอนนี้มดก็ไม่สามารถหันหลังกลับเข้าไปอยู่รังเดิมได้แล้วครับมีแต่จะต้องเดินหน้าต่อเพื่อเข้ารังใหม่เท่านั้นมดงานพี่เลี้ยงก็คาบดักแด้ไม่พักเลยครับพี่เลี้ยงที่ไม่เคยละหน้าที่ตัวเองเลยในระหว่างรอย้ายทุกคนจำคลิปที่แล้วได้ไหมครับรังที่มดขุดเองของเมเซอร์บาบารัสตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วครับขุดเก่งมากกระจุยเลยครับเติมความชื้นไปเล่าไปนะครับคือในตัว Sony ZV-E10 Mark II จะมีโหมดของภาพที่เรียกว่า Creative Look มีอยู่10โทนสามารถเลือกโทนที่ชอบได้เลยกล้องสามารถต่อกับ Creator App เชื่อมต่อถ่ายผ่านสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตได้ด้วยครับผมเองเนี่ยชอบใช้โทน FL ครับหายไปเติมความชื้นตั้งนานมดก็ยังไม่ยอมย้ายครับทุกคนวันนี้ผมก็เลยจะต้องยอมเขาจริงๆผมจะเปิดไฟส่องเอาไว้แบบนี้ทั้งคืนเลยครับยังไงพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะต้องย้ายตามนัดแน่ๆผมว่าไม่น่าพลาดนะ1 คืนผ่านไปก็เรียบร้อยครับมาตามนัดจริงๆจังหวะเปิดผ้าเนี่ยเราเห็นไปพร้อมกันเลยนะครับพอมาอยู่รังที่กว้างขึ้นเนี่ยมดมันก็เยอะเหมือนกันเนาะแต่ไข่ตัวอ่อนเนี่ยก็เริ่มเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวจะต้องขุนหนักๆหน่อยครับรังนี้เอาให้กลับมาฟูเหมือนเดิมนางพญาทุกตัวเนี่ยสามารถปรับตัวเข้ากับรังใหม่ได้อย่างดีครับแล้วก็ชอบเดินข้ามเนินเขาไปหากันด้วยครับเดินข้ามไปเช็คไปฉีดกลิ่นอีกฝั่งเหมือนไปหาเพื่อนข้างบ้านยังไงอย่างนั้นจังหวะพอเห็นนางพญาเนี่ยผมก็ถ่ายรัวๆเลยครับมดงานน้องใหม่เนี่ยจะตัวสีออกทองๆครับผมชอบที่สุดเลยสวยดีมดนางพญาแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีมดงานพี่เลี้ยงเป็นของตัวเองครับถ้าเปรียบเทียบเป็นคนเนี่ยก็จะคล้ายๆกับนางสนมในวังไหมครับนี่คือสภาพรังเมื่อย้ายเสร็จครับมดงานจะกองกันอยู่อีกฝั่งข้างในและนี่คือตำแหน่งของนางพญาครับแบ่งแยกกันอยู่2ฝั่งพอมดย้ายเสร็จผมก็นั่งดูแล้วก็ถ่ายอีกเป็นชั่วโมงเลยครับพออาณาจักรนี้ย้ายมาอยู่รังที่ใหญ่ขึ้นเราก็จะเห็นอิริยาบถแล้วก็ท่าทางของเขาที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับก็ยิ่งเห็นได้ชัดขึ้นนะครับว่านางพญาในแบ่งฝั่งกันชัดเจน3ตัวแรกในอยู่ด้วยกันเฝ้าไข่เฝ้าตัวอ่อนส่วนอีก2ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะแยกไปอยู่อีกฝั่งครับเดิมทีรังนี้ตอนอยู่กับเจ้าของเก่ามีนางพญาถึง10ตัวเลยครับแต่ตอนมาถึงผมเนี่ยก็มี6ครับและตอนนี้เหลือ5ตอนนี้ผมก็ได้แต่ลุ้นแล้วหวังว่า2ก๊กนี้เขาจะไม่ตีกันแต่ที่แน่ๆมดงานเนี่ยแบ่งแชร์กันแน่นอนผมลองนั่งจ้องมดงานตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งไปทั่วรังเลยแสดงว่ายังเข้ากันได้ดีกับทุกตัวและกลิ่นฟีโรโมนของทั้งรังเนี่ยก็ยังเป็นแบบเดียวกันอยู่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ยังไม่น่าห่วงครับและแล้วตอนนี้ฟุตเทจของผมก็เก็บครบเรียบร้อยครับเรามาเริ่มกันเลยครับนี่คือรังที่ผมสร้างให้มดเมเซอร์บาบารัสให้เขาได้ขุดทำรังด้วยตัวเองมันทำให้ผมรู้ว่ามดไม่เพียงแค่อยู่ในรังแต่พวกมันเป็นเจ้าของรังนั้นจริงๆขายโดย Sony ZV-E10 Mark II ครับแต่ปกติบ้านหลังหนึ่งจะมีเจ้าของเพียงแค่คนเดียวหรือว่านางพญาต้องมี1เดียวเท่านั้นต่างกับรังนี้ที่มีนางพญาถึง5ตัวอาณาจักรเดิมที่แน่นและแออัดผมจะมอบบ้านใหม่ให้พวกเขาเป็นรังปูนใหม่ที่ใหญ่ขึ้น3เท่าจะอยู่กันได้สบายขึ้นและไม่ต้องทนอึดอัดกันต่อไปมดงานบางส่วนไม่มีที่อยู่ก็ต้องออกมาอยู่ข้างนอกโดยเงื่อนไขพิเศษของรังนี้ที่มี5นางพญาเลยจำเป็นที่จะต้องย้ายเข้ารังปูที่มองเห็นได้ชัดและบริหารจัดการง่ายถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเลยว่าเขาก่อกบฏกันขึ้นผมจะได้เข้าช่วยเหลือได้ทันแต่เรื่องราวการย้ายรังนี้ก็ไม่ได้ผ่านไปง่ายๆครับโดยความที่มดรังนี้ติดรังเก่ามากๆกลิ่นฟีโรโมนที่หนาแน่นอยู่ภายในทำให้พวกมันรู้สึกปลอดภัยและไม่อยากจะย้ายออกผมเลยต้องใช้วิธีของมนุษย์เข้าแทรกแซงโดยการใช้ไฟเจาะตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาพวกเขาต้องทนอัดแน่นกันอยู่ในรังขนาดเล็กที่ไม่อาจรองรับเป้าหมายการมีชีวิตอยู่ของมดได้นั่นก็คือการเพิ่มประชากรให้เยอะที่สุดให้อาณาจักรโตขึ้นและสร้างวรรณะสืบพันธุ์ต่อไปและทำให้ DNA ของสายพันธุ์เขาส่งต่อไปให้ได้นานที่สุดเพื่อหลีกหนีการสูญพันธุ์นั่นเองครับเมื่อเวลาผ่านไป1คืนอาณาจักรนี้ก็ได้บ้านใหม่เรียบร้อยครับนางพญาทั้ง5ตัวย้ายเข้ามาอยู่จับจองและหาที่ประจำของตัวเองเพื่อเตรียมพร้อมผลิตไข่และสร้างอาณาจักรต่อไปโดยพลังของนางพญาทั้ง5จะทำให้พวกเขาสร้างอาณาจักรเร็วกว่ารังปกติหรือจะก่อกบฏกันแน่รอติดตามกันต่อไปครับต่อไปอีอย่างกิจวัตรและเบื้องหลังคนเลี้ยงมดนะครับก็คือการทยอยเติมความชื้นในรังที่เลี้ยงครับผมจะเติมเนี่ยอาทิตย์ละครั้งครับคือบางรังเนี่ยก็แห้งไวมากยื่นให้ดูกันแบบชัดๆเลยครับแห้งสุดนี่เลยครับก็จะเติมเข้าไปท้ายหลอดทดลองแบบนี้เลยที่ยื่นแล้วกล้องมันโฟกัสไวเรียกว่าฟีเจอร์ Product Showcase ครับที่มีอยู่ในกล้อง Sony ZV-E10 Mark II เอาล่ะพอเติมความชื้นครบทั้งหมดนะครับก็เลยกะว่าจะยกรังให้ดูซะหน่อยด้วยความที่มันหนักนะครับตอนนั้นก็ลืมคิดว่าถ้ายกเอียงแล้วเนี่ยน้ำมันจะไหลออกมาก็เลยเพลินครับดูมดข้างในจนยกขึ้นมาเอาแล้วโอ้โหไหลถึงแม้น้ำจะไหลยังไงนะครับกล้องผมก็ยังโฟกัสไม่หลุดเป็นระบบโฟกัสตาแบบ AI และมีเอฟเฟกต์ผิวเนียนด้วยครับพยายามหลบแล้วครับไม่รอดใช้ง่ายมากล่าสุดผมไปห้วยขาแข้งมาครับเดี๋ยวจะมีคลิปเร็วๆนี้ขยันสปอยซะด้วยสิเจอสมันครับโฟกัสสัตว์ได้ด้วยครับแม่นมากแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ส่องเมื่อกี้สมันฉี่ใช่ไหม3 วันผ่านไปหลังจากย้ายรังเสร็จตามธรรมเนียมครับเราจะให้น้ำหวานเขาจัดไปเลยครับสีส้มจี๊ดด้วยความที่เป็นมดตะลานนะครับเป็นสายน้ำหวานอยู่แล้วพอกินน้ำหวานเข้าไปแล้วตูดเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีครับนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมคนถึงอยากเลี้ยงมดคือพอตูดมันกินน้ำหวานแล้วเปลี่ยนสีเนี่ยมันน่ารักดีครับอีกฝั่งนึงเนี่ยผมจะใส่ทาวเวอร์น้ำหวานเอาไว้จะได้ไม่ต้องให้น้ำหวานเขาบ่อยๆส่วนที่ให้เป็นชามด้วยเนี่ยก็เพราะว่าผมชอบดูมดปีนกินน้ำหวานแบบนี้ครับคือท่ากินแต่ละตัวนะครับบางตัวมันจะมีท่าเฉพาะตัวยืนพ้อยขาทำท่าประหลาดบางตัวเอาหัวจุ่มน้ำหวานก็มีครับเป็นช่วงเวลาที่คนชอบบอกว่ามดเนี่ยมีระเบียบที่สุดแล้วก็สามัคคีที่สุดก็คือการเดินเรียงแถวไปหา
หาอาหารนั่นเองครับส่วนใหญ่รังที่เลี้ยงเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นมดเดินกันเป็นแถวมากครับเพราะว่าพื้นที่เอาท์เวิลด์เนี่ยไม่ค่อยกว้างมากส่วนใหญ่ก็เลยจะเห็นแค่ออกมากินน้ำหวานแล้วก็กลับเข้าไปในรังนั่นเองครับแต่มดงานที่มากินอาหารเนี่ยไม่ได้อิ่มแค่ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆที่ทำหน้าที่อื่นและนางพญาในรังเนี่ยก็อิ่มด้วยครับเพราะมดเนี่ยเขาจะมีกระเพาะพิเศษที่เรียกว่าโซเชียลสโตมักหรือว่ากระเพาะสังคมนั่นเองหลังจากที่มดงานหาอาหารมาได้แล้วเนี่ยก็จะดูดกินและเก็บไว้ในกระเพาะสังคมและเดินกลับรังอย่างอิ่มหนำเอาอาหารที่หามาได้กลับมาขย้อนป้อนเพื่อนๆนั่นเองครับถ้ามีเพื่อนเอาอาหารมาป้อนแบบมดทุกคนจะชอบไหมครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะแต่ผมไม่เอานะ ถือว่าเป็นโชคดีไหมครับของมดงานนักสำรวจที่ได้ออกมากินอาหารก่อนใครเพื่อนแล้วก็ได้กินหลายรอบด้วยนะแต่ก็ต้องเอากลับไปป้อนเพื่อนๆแล้วก็แลกมาด้วยความอันตรายจากโลกภายนอกมดเป็นแมลงที่มีประชากรเยอะมากครับด้วยความสามารถที่มีกับขนาดตัวที่เล็กเป็นการออกแบบมาให้สามารถอยู่ในโลกภายนอกที่โหดร้ายได้ครับมดงานตัวเล็กประชากรเยอะถ้าตัวหนึ่งตุยไปก็สามารถสร้างตัวใหม่มาทดแทนได้เลยทุกคนลองคิดเล่นๆนะครับถ้ามดเนี่ยขยายตัวใหญ่ขึ้นมาเท่ากับคนมันจะน่ากลัวขนาดไหนจำนวนก็เยอะมีเกราะแข็งข้างนอกแถมยังสามารถยกรถทั้งคันด้วยมือเปล่าอีกก็เลยไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมอนิเมะเนี่ยถึงชอบเอามดมาเป็นตัวโซโล่เลเวลลิ่ง Hunter x Hunter คือตอนแรกผมก็ไม่ได้ดูหรอกแต่เห็นเพื่อนๆในช่องคอมเมนต์มาผมก็เลยต้องไปหาดูตามครับเอาจริงผมก็แอบกลัวนะครับถ้ามันขยายร่างขึ้นมาเท่าคนจริงๆแล้วถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะครับกลัวมดกันไหมขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูคลิปล่าสุดของผมรู้สึกมีกำลังใจในการทำคลิปขึ้นมาเยอะมากๆครับผมจะพยายามถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องของเรามีระบบ Membership แล้วนะครับคนที่เป็นสมาชิกจะได้ดูวิดีโอใหม่ก่อนใครแล้วก็มีรูปมดเท่ๆอยู่หลังชื่อด้วยครับเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นครับเหมือนกับการสนับสนุนเลี้ยงกาแฟผมนั่นเองสุดท้ายครับเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดกล่อง Sony ZV-E10 Mark II ถ้าใครลังเลอยู่เนี่ยอัปเกรดเถอะครับ